ดูนี่สิเขาทานอาหารกันในทะเลเลยเหรอแต่เดี๋ยวก่อนนี่มันคือ projection mapping ที่แปลงผนังเรียบๆให้เป็นโลกดิจิทัล360องศาได้ง่ายๆด้วยโปรเจคเตอร์เพียงตัวเดียว immersive dining หรือการรับประทานอาหารแบบดื่มด่ำนี้กำลังเป็นเทรนด์ระดับโลกมีงานวิจัยพบว่าการผสมผสานแสงสีเสียงและรสชาติเข้าด้วยกันสามารถทำให้ผู้บริโภครู้สึกถึงรสชาติที่แตกต่างออกไปได้จริงมันไม่ได้แค่สวยแต่เป็นการเพิ่มมูลค่าและดึงดูดลูกค้า Gen Z ที่ชอบประสบการณ์ใหม่ๆ